ตั้งสติได้ทุกอย่างคือเรื่องจริงจดจำฝังใจในทุกๆสิ่งพวกมันช่างเลวระยำเลยจริงๆตอนที่ดูข่าวทหารและการสูญเสียในวันนั้นภาพข่าวคุณยายกอดหลานไม่รู้เราจะเป็นเช่นไรถ้าตอนนั้นหนีไม่ทันนี่คือเสียงจากหัวใจมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนใครกันจะเข้าใจเราคนชายแดนสิ่งที่สูญเสียไปไม่มีอะไรมาทดแทนเข้าใจทุกความเป็นไปคนชายแดนยิ่งน่าเห็นใจและทุกท่านทุกคนที่ประสบภัยมันกันอยู่ในออกน้ำตาก็รินไหลเลวร้ายอะไรเช่นนี้ทำได้แม้แต่ประชาชนเด็กสตรีโอก็จนตัวสั่นแค้นมันเต็มที่ไม่มีวันจะลืมได้ตราบที่ลมหายใจยังมีนี่คือเสียงจากคนชาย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 จากคนชายมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนใครกันจะเข้าใจเราคนชายแดนสิ่งที่สูญเสียนี่คือเสียงจากคนชายแดนมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้านเสียงกรีดนี่คือเสียงจากคนชายแดนมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้านเสียงกรีดนี่คือเสียงจากคนชายแดนมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้านเสียงกรีดนี่คือเสียงจากคนชายแดนมันทำให้เจ็บปวดเหลือแสนลูกระเบิดแหวกอากาศลงที่บ้านเสียง